สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุพนิดาพรเสถียรพันธ์ชื่อเล่นชื่อน้องเคียสค่ะ อายุ10 ปี วันนี้หนูจะมาร้องเพลงทรายกับทะเลค่ะ